รู้ไหมคะว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของพลังงานสะอาดอย่างแสงอาทิตย์หรือลมไม่ใช่การผลิตแต่มันคือการเก็บรักษาวันไหนลมไม่พัดวันไหนแดดไม่มีเราจะเอาไฟฟ้าที่ไหนใช้หลายคนนึกถึงแบตเตอรี่ลิเธียมราคาแพงแต่วันนี้มีกลุ่มนักวิศวกรจากฟินแลนด์ค้นพบวิธีที่ถูกกว่าทนทานกว่าและหาได้ง่ายกว่านั้นมหาศาลสิ่งนั้นคือทรายค่ะใช่ค่ะทรายธรรมดาที่เราเห็นตามชายหาดนี่แหละวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าแบตเตอรี่ทรายคืออะไรมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงและทำไมทรายถึงอาจจะกลายเป็นฮีโร่ตัวใหม่ของโลกพลังงานสะอาดแบตเตอรี่ทรายเครื่องแรกของโลกถูกติดตั้งใช้งานจริงในปี 2022 ที่เมืองคันกันปาประเทศฟินแลนด์โดยฝีมือของบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Polar Night Energy ไอเดียนี้เริ่มมาจากปัญหาที่ว่าฟินแลนด์เป็นเมืองหนาวมากและพวกเขาต้องการพลังงานความร้อนมหาศาลในช่วงฤดูหนาวทีมผู้ก่อตั้งเลยคิดว่าถ้าเราพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินจากกังหันลมในช่วงที่ราคาถูกมาเปลี่ยนเป็นความร้อนและเก็บไว้ในทรายล่ะพวกเขาเลยสร้างถังเหล็กขนาดใหญ่สูงพอๆกับตึก 2-3 ชั้นแล้วใส่ทรายเกรดต่ำลงไป100ตันพร้อมระบบแลกเปลี่ยนความร้อนข้างในผลลัพธ์ที่ได้คือมันสามารถเก็บความร้อนได้สูงถึง 500-600 องศาเซลเซียสและรักษาความร้อนนั้นไว้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะหลักการของแบตเตอรี่ทรายไม่ใช่การเก็บประจุไฟฟ้าเหมือนแบตเตอรี่มือถือแต่มันคือการเก็บพลังงานความร้อนหรือ thermal energy storage เมื่อมีไฟฟ้าส่วนเกินระบบจะใช้พลังงานนั้นไปทำความร้อนให้กับอากาศแล้วเป่าอากาศร้อนเข้าไปตามท่อที่ฝังอยู่ในถังทรายทรายมีคุณสมบัติพิเศษคือมันมีความจุความร้อนสูงและนำความร้อนต่ำหมายความว่ามันอมความร้อนได้เก่งมากและไม่ค่อยยอมปล่อยให้ความร้อนรั่วไหลออกมาง่ายๆพอมันร้อนได้ที่มันก็เหมือนกระติกน้ำร้อนขนาดยักษ์ค่ะเมื่อถึงเวลาที่เมืองต้องการความร้อนเพื่อทำระบบน้ำอุ่นหรือฮีตเตอร์ในบ้านเรือนเขาก็แค่ดึงความร้อนจากทรายออกมาใช้งานได้ทันทีปัจจุบันในปี 2025-2026 แบตเตอรี่ทรายไม่ได้อยู่แค่ในห้องแลบแล้วค่ะ Polar Night Energy เพิ่งเปิดตัวโรงงานใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 10 เท่าเก็บพลังงานความร้อนได้มหาศาลถึง100เมกะวัตต์ชั่วโมงความเจ๋งคือทรายที่ใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นทรายก่อสร้างราคาแพงแต่เป็นทรายเกรดต่ำที่ใช้ทำอะไรไม่ได้หรือแม้แต่ทรายเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่ก็ได้นอกจากนี้แบตเตอรี่ทรายยังมีอายุการใช้งานนานนับ10 ปีโดยแทบไม่ต้องบำรุงรักษาไม่มีการเสื่อมสภาพเหมือนลิเธียมไอออนและที่สำคัญมันไม่ระเบิดค่ะแต่แบตเตอรี่ทรายก็มีจุดอ่อนปัญหาใหญ่ที่สุดคือมันเก็บเป็นความร้อนแต่คนอยากได้ไฟฟ้าการดึงความร้อนจากทรายมาทำน้ำอุ่นนั้นมีประสิทธิภาพสูงมากเกือบ 99% แต่ถ้าคุณจะเอาความร้อนนั้นมาปั่นกังหันเพื่อสร้างไฟฟ้ากลับคืนมาคุณจะเสียพลังงานไปมหาศาลในกระบวนการแปลงค่าประสิทธิภาพอาจจะเหลือเพียง 20-30% เท่านั้นดังนั้นแบตเตอรี่ทรายในปัจจุบันจึงเหมาะที่สุดสำหรับเมืองในเขตหนาวที่ต้องการพลังงานความร้อนโดยตรงหรือโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ความร้อนในกระบวนการผลิตค่ะสำหรับประเทศเขตร้อนอย่างบ้านเราการจะเอามาทำความร้อนในบ้านอาจไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แบตเตอรี่ทรายคือข้อพิสูจน์ค่ะว่าบางครั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยอาจไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไปแค่เราเข้าใจธรรมชาติและหยิบของใกล้ตัวมาใช้ให้ถูกที่แม้ตอนนี้มันจะยังมีข้อจำกัดเรื่องการเปลี่ยนกลับเป็นไฟฟ้าแต่ในอนาคตถ้าเทคโนโลยีการเปลี่ยนความร้อนเป็นไฟฟ้าเช่น Thermo Photovoltaic พัฒนาขึ้นแบตเตอรี่ทรายอาจจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้เราเลิกพึ่งพาฟอสซิลได้ถาวรแล้วคุณล่ะคะคิดว่าพลังงานจากทรายจะมาถึงเมืองไทยได้ในรูปแบบไหนหรือเราควรเอาทรายไปทำอย่างอื่นดีกว่าคอมเมนต์คุยกันได้นะคะอย่าลืมกด subscribe เพื่ออัปเดตนวัตกรรมเปลี่ยนโลกแบบนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ